เอลนินโยถ้าพูดคำนี้ในปัจจุบันบางคนอาจจะงงว่าคืออะไรแต่ถ้าย้อนไปในปี 2007 ลิเวอร์พูลดึงเด็กหนุ่มจากแอตมาดริดชื่อเฟอร์นันโด ตอร์เรสมาสวมเสื้อหมายเลข 9 ที่เคยหนักอึ้งบนบ่าตำนานอย่างเอียน รัชและล็อบบี้ ฟาวเลอร์ใครๆก็สงสัยเด็กหน้าตาหล่อๆผมทองบางๆแบบนี้จะสู้กับกองหลังโคตรถึกของพรีเมียร์ลีกได้จริงเหรอแต่พอเขาได้ลงสนามคำถามทุกอย่างหายไปฤดูกาลแรกเขาเหมือนพายุที่พัดถล่มอังกฤษยิงไป33ประตูเขาไม่ได้แค่ทำประตูแต่ทุกครั้งที่สปีดหนีแนวรับคือฝันร้ายของกองหลังทุกครั้งที่เขาวิ่งเปิดแขนกลางออกตรงเดอะคอปคือเหมือนประกาศว่าพายุได้พัดมาถึงแล้วเขาเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำเร็วแรงและทำลายทุกอย่างที่ขวางทางเขาคือกองหน้าที่ถ้ามีพื้นที่ให้เขาสปีดหลุดคุณแทบไม่มีโอกาสหยุดเขาได้เลยแม้ภายหลังจะมีการย้ายทีมที่ทำให้แฟนองค์บางส่วนเจ็บปวดแต่ถ้าพูดถึงช่วงพีคที่สุดในชีวิตของตอร์เรสทุกคนต้องยอมรับว่าช่วงเวลาที่เขาเป็นเอลนินโยแห่งแอนฟิลด์คือช่วงเวลาที่โลกฟุตบอลได้เห็นพายุลูกหนึ่งกวาดล้างพรีเมียร์ลีกจริงๆ